รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยฮอตไลน์สายสุขภาพสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะได้เวลาของรายการฮอตไลน์สายสุขภาพแล้วนะคะเราดำเนินรายการมา10กว่าปีหนึ่งในปัญหาโรคร้ายที่เราพูดถึงกันบ่อยมากที่สุดนั่นก็คือโรคมะเร็งค่ะแม้ว่าในปัจจุบันนี้จะมีความก้าวหน้าทางการแพทย์และมีการรักษาที่หลากหลายอย่างไรก็ตามแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะหยุดยั้งการเกิดมะเร็งในร่างกายของคนเราได้แต่วันนี้ค่ะเราสามารถที่จะป้องกันและสามารถที่จะหยุดยั้งเซลล์มะเร็งในร่างกายได้ด้วยหลักการแพทย์แบบบูรณาการและวันนี้นะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเดินทางมาจากต่างประเทศค่ะท่านเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Institute of Integrative Oncology จากอเมริกาจะมาบอกกับเรานะคะว่าคนทุกคนที่เป็นมะเร็งสามารถที่จะดูแลตัวเองอย่างไรและเราสามารถที่จะป้องกันมะเร็งโรครายนี้ให้ห่างไกลจากเราได้อย่างไรบ้างพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกันค่ะฮอตไลน์สายสุขภาพเครื่องวินิจฉัยโรคด้วยสนามแม่เหล็ก MRI เป็นเครื่องตรวจร่างกายด้วยการวินิจฉัยโรคโดยใช้หลักการคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและคลื่นวิทยุทำให้ได้ภาพอวัยวะภายในที่มีความคมชัดสามารถแยกเนื้อเยื่อของร่างกายที่ปกติและที่ผิดปกติออกจากกันได้โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆต่อผู้รับการตรวจเป็นเทคโนโลยีที่มีความก้าวหน้ามากที่สุดในปัจจุบันประชาชื่น Imaging Center ศูนย์บริการตรวจร่างกายด้วยเครื่องเอ็กซเรย์แม่เหล็ก MRI ที่มีสาขาครอบคลุมทุกภาคในประเทศไทยเมื่อต้องการใช้บริการศูนย์ MRI โทร MRI Call Center 089 9898 777 ศูนย์ MRI ใกล้บ้านคุณ Health Channel Magazine ฉบับเดือนกรกฎาคม 2558 บริจาคร่างกายทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในยามสิ้นลมหายใจรู้ไว้ก่อนเลือกใช้ยาลดกรดน้ำยาขนมจีนปักใต้พร้อมปรุงใส่แร่รักษามะเร็งปากมดลูกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอาหารสมุนไพรสำหรับสมองป้องกันหลอดเลือดแข็งตัวพร้อมเรื่องราวเข้มข้นอีกมากมายภายในเล่มพิเศษยิ่งขึ้นกับรูปแบบนิตยสาร Health Channel 2 ภาษาที่มีเนื้อหาสุขภาพครอบคลุมมากที่สุดสมัครสมาชิกวันนี้เพียงปีละ500 บาทโทร085 556 2043 02 574 6132-3ฮอตไลน์สายสุขภาพช่วง Health Talk สนับสนุนโดย MRI Call Center โทร 089 9898 777 ศูนย์ MRI ใกล้บ้านคุณผลิตภัณฑ์ถังเช่าคอดี้ไทยยาขมเม็ดรานกเป็ดน้ำแก้ร้อนในกระหายน้ำทานง่ายไม่มวนท้องโทร 025098866คุณผู้ชมคะและแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในวันนี้นะคะที่จะมาพูดคุยกับเราถึงเรื่องโรคมะเร็งและการรักษาตามหลักการแพทย์แบบบูรณาการนะคะท่านมาจากสหรัฐอเมริกาค่ะและในวันนี้เราก็มีผู้ร่วมที่จะแปลภาษาทางการแพทย์เกี่ยวกับมะเร็งให้เราด้วยนะคะเราพูดคุยกับผู้ร่วมก่อตั้ง Institute of Integrative Oncology และ OASIS International นะคะท่านคือดร. โทมัส โลดิสวัสดีค่ะสวัสดีครับและผู้ที่จะมาร่วมแปลภาษาแพทย์ให้กับเราได้ฟังกันนะคะดร.สรินนา ทุมาภาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเบื้องต้นให้คุณหมอโทมัสท่านได้แนะนำคุณผู้ชมก่อนละกันว่า IIO หรือว่า Institute of Integrative Oncology และศูนย์ and OASIS of International Hearing เนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วก็มีบทบาทยังไงบ้างค่ะ Dr. Thomas can you please introduce about the Integrative of Oncology Institute and OASIS International Sure
I have a integrative oncology center in the United States. I've had that for about 20 years now. It's called an Oasis of Healing. And now I'm bringing what we do there, I'm bringing it to Asia. So Oasis International and Institute of Integrative Oncology will be the organization that certifies different clinics to practice integrative oncology. ค่ะคุณหมอก็ได้เรียนให้ทราบว่านะคะทาง Oasis of Healing แล้วก็ตัวศูนย์ของ IIO หรือ Integrative Oncology Institute นี่นะคะก็คือก่อตั้งมาประมาณ20 ปีแล้วอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะค่ะโดยที่ทั้ง2ศูนย์เนี่ยก็จะมีหน้าที่ช่วยในการCertify หรือว่าให้ประกาศนียบัตรนะคะเพื่อรองรับกับสถาบันที่ทำการรักษาด้วยการมะเร็งด้วยวิธีการแพทย์บูรณาการค่ะค่ะแล้วก็ อยู่ในเมืองไทยเห็นบอกว่าได้มาร่วมมือกับ Absolute Health Clinic ร่วมกับ IIO เป็นการร่วมมือยังไงกันคะ So how is the cooperation between IIO and Absolute Health Clinic? Well, I've been in Thailand about 3 years, and I've been looking for a group to work with, and because I'm a consultant, and I've met several groups of doctors, and I found that the Absolute Health, both their medical team and their infrastructure, everything is really perfect for what I do, and the doctors have integrity and are able to grasp everything that I talk about. So it's really the perfect place for me to introduce these concepts into Thailand. ค่ะคุณหมอโรดี้ก็เรียนแจ้งให้ทราบว่าท่านได้อยู่ประเทศไทยเนี่ยมาประมาณ3 ปีแล้วนะคะแล้วก็ได้ให้มีความร่วมมือกับคลินิกต่างๆแล้วก็ได้เหมือนเจอกับสถาบันต่างๆเนี่ยมาหลายสถาบันนะคะแต่ว่าที่ Absolute เนี่ยท่านดูแล้วว่ามีความสามารถมีศักยภาพแล้วก็ทีมแพทย์แล้วก็บุคลากรต่างๆเนี่ยมีความพร้อมมากกว่าที่อื่นๆนะคะแล้วก็มองว่ามีศักยภาพที่จะให้การรักษาการแพทย์บูรณาการทางด้านการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยได้ดีกว่าที่อื่นๆค่ะก็เลยร่วมมือกันนะคะในการเยียวยารักษาโรคมะเร็งด้วยนะคะซึ่งอย่างที่ท่านบอกว่า Absolute Health เป็นสถานที่ที่ฉันมองหาแล้วก็เป็นที่ที่น่าจะสมบูรณ์แบบที่สุดด้วยนะคะทีนี้มาถึงโรคมะเร็งกันบ้างนะคะขอความรู้ก่อนละกันนะคะในฐานะที่คุณหมอก็มีประสบการณ์ในการเยียวยารักษาคนป่วยมะเร็งเนี่ยมาหลายปีมาก20 กว่าปีอยากรู้ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้คนเราป่วยเป็นโรคมะเร็งค่ะ As you are like a specialist who is expert in integrative oncology, can you like explain to us about the cause of the cancer? The course of the cancer. You mean why people have cancer? Okay. Well, unfortunately, the world today is very toxic, and there's toxins in our water, in our food, in our clothing, in the air, and then even electromagnetic frequencies, and our bodies are just surrounded by toxins. We're swimming in a sea of toxins. These toxins eventually change these cells, and the cells to adapt to these changes in order for the cells to stay alive, it's called homeostasis. They develop a process called fermentation. They lose their ability to use oxygen, and they start fermenting. And this fermentation, chronic fermentation, is what we call cancer. คุณหมอเรียนให้ทราบนะคะว่าสาเหตุของการเกิดมะเร็งในปัจจุบันนี้เป็นเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกเราคือว่าเหมือนในสภาวะปัจจุบันเนี่ยโลกเรามีสารพิษเยอะมากค่ะมากขึ้นจนแบบไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทั้งเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแล้วก็อาหารต่างๆเนี่ยล้วนแต่ปนเปื้อนด้วยสารพิษทั้งสิ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นตัวที่มีผลกระทบกับร่างกายของเราไปจนถึงระดับของเซลล์นะคะทำให้เซลล์เราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างการที่มีการหายใจปกติเนี่ยก็กลายเป็นว่าเกิดเป็นสภาวะที่คุณหมอแจ้งว่าเป็น fermentation คือเหมือนหายใจโดยไม่ใช้อากาศอย่างเงี้ยนะคะแล้วทำให้เพื่อให้เป็นการอยู่รอดได้เนี่ยเซลล์ก็ต้องปรับตัวแล้วทำให้เกิดเป็นสภาวะของการเป็นมะเร็งเกิดขึ้น
และทุกวันนี้เราก็เห็นคนป่วยและคนเสียชีวิตจากโรคนี้มากขึ้นด้วยนะคะจากสภาพแวดล้อมจากอากาศจากอาหารให้ท่านพูดถึงความซับซ้อนของโรคมะเร็งหรือว่าสเตจระยะการเป็นโรคมะเร็งนะคะ Can you explain about the stage and all the complication of the cancer? Sure. There are basically 4 stages of cancer. Stage 1 is where you have just a cancer has formed in an organ. It can be breast, pancreas, colon, and it's small. It has not changed the organ yet. Stage 2 is where it's starting to grow and to change the structure of the organ. Stage 3 is where it goes into the lymph system, and stage 4 is where it goes to another organ. And then I'll explain later. ค่ะก็จากระยะต่างๆของการเกิดโรคมะเร็งนะคะระยะที่1ก็คือเริ่มเกิดเป็นเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นตามอวัยวะต่างๆอย่างที่คุณหมอได้กล่าวก็คืออย่างเช่นปอดหัวใจตามที่ต่างๆนะคะแล้วสเต็ปที่2ก็คือเริ่มมีการมีโครงสร้างต่างๆของมะเร็งเนี่ยเกิดขึ้นนะคะสเต็ปที่3ก็คือเริ่มมีการลามไปยังต่อมน้ำเหลืองนะคะส่วนสเต็ป4ก็คือไปยังอวัยวะอื่นๆแล้วเดี๋ยวคุณหมอขออธิบายเพิ่มเติม And the complications result from that process of growing, and it depends on where it is. So for example, if it's in the lungs, it will impact breathing. If it's in the pancreas, it will impact digestion, and it will impact sugar metabolism because the pancreas produces insulin. If it's in the liver, it'll impact the body's ability to detoxify. If it's in the colon, it'll impact the body's ability to eliminate toxins. So it depends on where the cancer is. So the only difference between cancers is the location. Because if it's breast cancer, colon cancer, pancreatic cancer, the second word is cancer. So the word cancer means that's the same process, chronic fermentation of the breast, of the colon. ค่ะก็อย่างที่คุณหมอแจ้งนะคะคือถ้ากรณีที่มะเร็งเนี่ยไปเกิดที่ตรงจุดไหนก็จะมีความซับซ้อนหรือความผิดปกติที่เกิดขึ้นตรงนั้นอย่างเช่นถ้าเกิดที่ปอดก็อาจจะทำให้มีผลต่อการหายใจเกิดที่ตับอ่อนก็จะมีผลต่อการผลิตน้ำดีแล้วก็การย่อยน้ำตาลนะคะถ้าเกิดที่ตับก็จะมีผลต่อการขับล้างสารพิษของร่างกายหรือว่าลำไส้ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารซึ่งคุณหมอก็ย้ำว่าก็คือมันเรียกว่าเป็นมะเร็งนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ทำให้ร่างกายผิดปกติแล้วก็ไม่สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะคะอยากรู้ว่าแล้วมะเร็งตำแหน่งไหนที่เราพบบ่อยที่สุดและทำให้คนเสียชีวิตมากที่สุดCould you please let us know where is the organ that the most like the high risk of cancer and like have a highest rate of the death? That depends on the location and the lifestyle of the people. For example, in Isan, they eat this. You mean like uncooked fish? The fresh fermented fish. So they get in liver cancer, right? In Chiang Mai, they smoke a lot, so we see more lung cancer. And so same here in Bangkok, we see lung cancer and colon cancer. And also, there are 2 basic categories of cancer that are happening around the world, and I will explain that in a minute. But first, โอเคคุณหมอก็แจ้งว่าจริงๆแล้วเนี่ยอัตราการเกิดมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะต่างๆนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับอัตราการตายที่สูงสุดเนี่ยขึ้นอยู่กับจะบอกว่าอะไรตำแหน่งของที่เกิดอย่างเช่นว่าภาคเหนือพื้นที่ที่เกิดนะคะรวมกับพฤติกรรมก็คือว่าอย่างเช่นภาคอีสานของเราจะพบมะเร็งตับเยอะเพราะว่ามีการทานปลาร้าหรืออะไรเงี้ยที่มันทำให้เกิดพยาธินะคะซึ่งพยาธิก็เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดมะเร็งเช่นกันส่วนภาคเหนือกับภาคกลางอาจจะพบมะเร็งปอดกับมะเร็งลำไส้
นะคะมากกว่าเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมของคนด้วยแล้วก็สภาพภูมิอากาศเพราะอย่างภาคเหนือเนี่ยมันค่อนข้างจะบล็อกภูเขามันจะบล็อกตัวอากาศนะคะทำให้เกิด pollution มลภาวะสูงทำให้คนเราก็มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปอดได้เยอะขึ้นนะคะดังนั้นถามเลยแล้วกันว่าแล้วการรักษาในปัจจุบันนี้เขาใช้การรักษาแบบไหนรวมถึงผลข้างเคียงที่เราเห็นจากการรักษาด้วยค่ะ Okay so we would like to know what is the treatment that you will have for the patient and yeah okay just that and okay but first I want to answer the other question that you asked add up something about the previous question in what used to be called third world countries and the type of cancers we saw were cancers that were related to infections like cervical cancer and Epstein-Barr causes nasopharyngeal cancer hepatitis caused liver cancer so we saw those kinds of cancers in the third world in the first world or the civilized modern countries they were eating bad food and living bad they were getting breast cancer, lung cancer, colon cancer, pancreatic cancer. But now, because the West is exporting their lifestyle, we're seeing that the third world has got the infections and the others. So right now, Asia, Southeast Asia and East Asia have about 52% of the cancer and about almost 60% of the death from cancer. So it's much worse. So the message is to Thailand and Cambodia and Malaysia, don't follow the Western lifestyle. ค่ะอันนี้เพิ่มเติมจากคำถามก่อนหน้านี้นะคะที่คุณหมอแจ้งว่ามันเหมือนมีหัวข้อปัจจัย2อย่างที่ทำให้เกิดมะเร็งก็คือส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของพฤติกรรมแล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการติดเชื้ออย่างเช่นในประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยจะมีอุบัติการของโรคติดเชื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะอย่างเช่นการติดเชื้อไวรัสเอฟสตีนบาร์ที่ท่านแจ้งนะคะก็คือจะทำให้เกิดมะเร็งเกี่ยวกับจมูกคอนะคะแล้วก็จะมีอย่างตัว HPV ก็จะช่วยไม่ใช่ช่วยก็จะทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกหรืออะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนในประเทศที่พัฒนาแล้วสาเหตุของการเกิดมะเร็งส่วนใหญ่จะเกิดจากพฤติกรรมก็คือการทานอาหารที่แบบไม่ดีเหมือนเป็นพวกจังก์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเกิดมะเร็งไปได้เลยหลายๆอวัยวะนะคะแต่ว่าตอนนี้วัฒนธรรมของประเทศใช่ตะวันตกประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยมันแพร่มาในโซนของเอเชียของเราค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าโซนเอเชียเราเนี่ยมีอุบัติการณ์ของสารพัดมะเร็งเลยณตอนนี้นะคะก็คือรวมทุกอย่างใช่รวมทั้งการทานจังก์ฟู้ดและรวมถึงการติดเชื้อด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือควรจะหลีกเลี่ยงในส่วนของตรงนั้นเพื่อว่าให้ลดโอกาสการเป็นมะเร็งของตัวเองนะคะเพราะว่าท่านก็ได้แจ้งว่าอัตราการเกิดมะเร็ง 52% อัตราการเสียชีวิตมากกว่า 60% นะคะนี่อยากรู้วิธีการรักษาเอาแผนปัจจุบันก่อนใช่ไหมคะก่อนที่จะเปรียบเทียบกับบูรณาการค่ะ Can you like explain to us about the conventional treatment for the cancer before we talk about integrative oncology? Sure. In the conventional programs, there's basically three things: surgery, chemo, and radiation. And the way it is, it's almost like a military approach. They're going to attack the cancer and they're going to fight it. In fact, 1972, President Nixon in the United States declared war on cancer. So we've gone to war against cancer. The problem is that the body is the battleground. And so the damage, the collateral damage, is the person. So yes, you may kill the cancer, but the person is, they have no quality of life left. They've lost their energy, they can't use the bathroom, they can't eat, they lose their hair, their bone marrow is, you know, so that's the problem, and that's the conventional approach. You mean the side effect, right? Yeah, the side effects are really just other effect. They're effect. We call them side effects, but they're really the true effects. It's just direct effect. Direct effect. โอเคค่ะก็คือว่าถ้าในแง่ของการรักษาแบบ
conventional นะคะ การแพ ก็ ทย์ปัจจุบัน คือการแพทย์แผนปัจจุบันปกติแล้วการรักษามะเร็งก็จะมี 3 รูปแบบก็คือการใช้คีโมการผ่าตัดแล้วก็การใช้ฉายรังสีนะคะซึ่งทั้ง 3 วิธีนี้โดยหลักการก็เหมือนการทำการลบนะคะการทำสงครามคือแบบกลาดเลยทำแล้วตัวร่างกายของเราเนี่ยก็คือสนามรบค่ะเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะชนะคือหมายถึงการทรีตชนะหรือว่าตัวมะเร็งชนะคือเราได้รับผลกระทบตรงนั้นเต็มๆนะคะซึ่งเมื่อกี้ที่คุยกันก็คือมันไม่ใช่แค่ผลกระทบเขาเรียกอะไรผลข้างเคียงแต่มันคือผลโดยตรงก็คือทั้งอาจจะผมร่วงสูญเสียการรับลดแล้วก็พวกไขกระดูกอย่างเงี้ยค่ะโดนกดภูมิคุ้มกันตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ผลกระทบจากการรักษาตามหลักแผนปัจจุบันนะคะที่เราเห็นกันอยู่ด้วยนะคะอะไรค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเป็นเหมือนผลข้างเคียงนะคะที่เกิดขึ้นจากการรักษาโรคมะเร็งในปัจจุบันช่วงหน้ามาคุยกันต่อว่าแล้วหลักการแพทย์แบบบูรณาการที่สามารถที่จะเยียวยารักษาโรคมะเร็งได้และสามารถที่จะยับยั้งการเกิดมะเร็งได้ด้วยนะคะหากรู้วิธีในการปฏิบัติว่าก็ทำกันยังไงเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับดร.โทมัสโลดิสักครู่เดียวค่ะฮอตไลน์สายสุขภาพ Health Channel Magazine ฉบับเดือนกรกฎาคม 2558 บริจาคร่างกายทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในยามสิ้นลมหายใจ รู้ไว้ก่อนเลือกใช้ยาลดกรด น้ำยาขนมจีนปักใต้พร้อมปรุง ใส่แร่รักษามะเร็งปากมดลูกไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด อาหารสมุนไพรสำหรับสมองป้องกันหลอดเลือดแข็งตัวพร้อมเรื่องราวเข้มข้นอีกมากมายภายในเล่มพิเศษยิ่งขึ้นกับรูปแบบนิตยสาร Health Channel 2 ภาษาที่มีเนื้อหาสุขภาพครอบคลุมมากที่สุดสมัครสมาชิกวันนี้เพียงปีละ500 บาทโทร085 556 2043 02 574 6132-3ฮอตไลน์สายสุขภาพช่วง Health Talk สนับสนุนโดยสร้างภูมิคุ้มกันโดย Operation BIM 02-646-4800 MRI Call Center โทร 089 9898 777 ศูนย์ MRI ใกล้บ้านคุณนิตยสาร Health Channel นิตยสารสำหรับคุณและครอบครัวสนใจสมัครสมาชิกโทร02-574-6132-3เอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เรามาฟังข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากดร.โทมัสโลดิซึ่งท่านจะอธิบายว่าในการเยียวยารักษาทั้งที่ทำที่อเมริกานั้นรักษาโรคมะเร็งแต่ละชนิดอย่างไรบ้างนะคะคุยกันต่อนะคะกับดร.สรินาถามเลยแล้วกันว่าแล้วการรักษาที่ดร.รักษาอยู่ที่อเมริกาทำการรักษาโรคมะเร็งแบบไหนยังไงบ้างค่ะSo how you treat the patient, I mean the cancer patient with your integrative oncology treatment? Okay. So integrative oncology means that we take the best from all different disciplines. So we take some conventional, we take some Ayurvedic, some Chinese, traditional Chinese, some naturopathic medicine, botanical medicine, alternative medicines. We bring it all together, and that's why we call it integrative. You want to explain that? ค่ะก็การแพทย์ที่เรียกว่า integrative oncology นะคะหรือว่าภาษาไทยก็คือการแพทย์บูรณาการในทางการรักษามะเร็งนะคะก็คือโดยหลักการแล้วคุณหมอโรดี้แจ้งว่าเราจะนำหลักการของการแพทย์ในแขนงต่างๆทั้งการแพทย์แผนจีนการแพทย์อายุรเวชการแพทย์อะไรล่ะเกี่ยวกับnutrition นะคะค่ะโภชนาการแล้วก็หลายๆด้านที่มีข้อดีรวมทั้งการแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะคะเข้ามารวมกันที่ได้ผลในการรักษามะเร็งนะคะอันนี้คือหลักการเดี๋ยวฟังคุณหมอต่อนะคะ So there's 3 parts to our program. Number 1, we teach the person to change their lifestyle so that they're no longer going to make cancer. Number 2, we target the cancer without harming the person. And number 3, we stimulate the immune system. ค่ะ
ก็หลักการของการรักษาด้วยการแพทย์แผนบูรณาการนะคะข้อ1ก็คือว่าเราจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตนะคะของคนไข้เองนะคะเพื่อให้ไม่มีการกลับมาสร้างมะเร็งอีกส่วนข้อ2นะคะก็จะเป็นการมุ่งเป้าไปที่การรักษาที่ใช่ทาร์เก็ตไปที่ตัวของมะเร็งอย่างเดียวนะคะส่วนอันที่3ก็คือการปรับปรุงเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของคนไข้ให้ดีขึ้นกลับมาฟื้นฟูใช่ค่ะแต่คุณหมอบอกว่าไอ้การที่เรากำจัดตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ทำอันตรายต่อบริเวณโดยรอบที่ดีๆด้วยนะคะเอาละค่ะแล้วแต่ละ3ด้านนี้จะรักษายังไงรายละเอียดค่ะ Can you give us like more detail about these 3 factors that we aim to treat the patients? Sure. I'll start with number 2, where how we target the cancer without harming the person. Without harming, yes. Yeah. We do that by understanding what cancer is, and then we challenge the cancer in what I call metabolic medicine. Okay? So, when you look at a cancer cell and you understand that it is now chronically fermenting, means it no longer uses oxygen, so it no longer has antioxidant enzymes. That's good to know. And it has lots of insulin receptors because it needs lots of glucose. Good to know. And it doesn't have a lot of another enzyme, and it has so when understanding what it is, we give substances that healthy cells can easily deal with, but cancer cells can't. That way you don't harm the cancer cell, the healthy cell. And there are several modalities that we use. High doses of vitamin C produce a chemical called peroxide. Healthy cells turn that into water and oxygen, so it's good for them. Cancer cells die. Artesunate, which comes from the wormwood tree. It's used in Chinese medicine, it's used in Thai medicine, it's used in Ayurvedic medicine. But this one substance, the healthy, what it does is it goes into the cells that have a lot of iron, like cancer, and it kills them. It doesn't hurt the healthy cells. So there are several. There's another one, it's called B17. B17 is the same thing. Healthy cells are not affected, cancer cells are killed. So we use several of these because we want to overwhelm the cancer. Cancer is very clever. And it will find a way to get around it. If you do one thing, it'll find a way. So you must do many, many different things. And then I'll explain IPT in a minute. ค่ะในส่วนของการรักษาที่จำกัดเฉพาะที่ตัวเซลล์มะเร็งนะคะคุณหมอก็ได้ยกตัวอย่างเช่นการรักษาด้วยวิตามิน C ต้องเข้มข้นมากเลยปริมาณสูงนะคะแล้วก็ตัว B17 แล้วก็อันนี้ B17 ก็เป็นวิตามิน B17 เหมือนกันแล้วก็ตัวอะทิซูเนตนะคะอันนี้คือยกตัวอย่างก็คือเนื่องจากว่าเราทำการศึกษาแล้วก็เหมือนกับในงานวิจัยทั้งหลายเนี่ยมันจะมีสิ่งที่บอกมาอย่างชัดเจนแล้วว่าตัวของเซลล์มะเร็งเองเนี่ยมันมีพฤติกรรมที่แตกต่างจากเซลล์ปกติของเรานะคะเราก็ศึกษาจากตรงจุดที่แตกต่างตรงนั้นอย่างเช่นว่าตัวเซลล์มะเร็งเองมีลักษณะของการกระบวนการในการดำเนินชีวิตของมันเนี่ยก็คือในรูปแบบของการไม่ใช้ออกซิเจนหรือที่เรียกว่าเฟอร์เมนต์นะคะเฟอร์เมนเทชันอันนั้นเองนะคะก็คือมันจะไม่ใช้ออกซิเจนในการดำรงชีวิตเพราะฉะนั้นในจุดต่างๆรวมทั้งการเมตาบอลิซึมของเซลล์เนี่ยจะทำให้เซลล์มะเร็งมีความแตกต่างรวมถึงตัวรับที่อยู่ที่ผิวเซลล์ที่เรียกว่าที่คุณหมอเรียกว่ารีเซปเตอร์นะคะอันนี้ก็คือเซลล์มะเร็งเนี่ยจะมีตัวรับที่จำเพาะต่ออินซูลินมากกว่าเซลล์ปกติประมาณ 6-20 เท่านะคะก็คือเราจะใช้ข้อแตกต่างต่างๆเหล่านี้เป็นเพื่อเอามาใช้เป็นเป้าหมายในการรักษาในการที่ว่าเราจะดีไซน์การออกแบบการรักษาว่าให้มันมุ่งเป้าไปที่เซลล์มะเร็งเท่านั้นโดยที่เซลล์ธรรมดาของเราเนี่ยสามารถกำจัดไม่ว่าจะสารพิษหรืออะไรต่างๆที่เกิดจากการรักษาตรงนั้นได้นะคะเดี๋ยวรบกวนให้คุณหมอพูดถึงอีกตัวทรีทเมนต์หนึ่งที่เกี่ยวกับ target ของเซลล์มะเร็งก่อนแล้วกันนะคะ Could you please explain more about the targeted therapy IPT? Yeah. So those are the way we target metabolically. There's one other way of using chemotherapy to target the cancer. Instead of giving a large dose, which goes to all the body, and
That's why people get so sick from it. You use insulin first, a little bit of insulin, because cancer cells have more insulin receptors. So by giving a little bit of insulin first and the person is fasting, they haven't eaten, then you can give, after 20 minutes, you can give a 10% dose of the chemo and it will go right into the cancer cell. Yes, some goes elsewhere, but a much lesser percent. And so the side effects are maybe 5 to 10%. So people don't lose their hair and they don't get really sick and there's no big problems. They don't wind up in the ICU and things like that. So it's a way of using the benefits of chemo without the side effects. ค่ะก็ยังมีการรักษาวิธีการหนึ่งนะคะที่จะค่อนข้างเหมือนกับการรักษาในการแพทย์แผนปัจจุบันก็คือยังเป็นการใช้คีโมในการรักษาอยู่แต่ว่าจะใช้ปริมาณของโดสในการรักษาเนี่ยค่อนข้างต่ำมากคือถ้าเปรียบเทียบกับการรักษาในแพทย์แผนปัจจุบันก็คือเราใช้อยู่ที่ประมาณ 5-10% เท่านั้นนะคะก็จะลด side effect ด้วยโดยหลักการก็คือว่าอย่างที่เรียนแจ้งไปแล้วว่าเซลล์มะเร็งปกติจะมีตัวรับของอินซูลินเนี่ยที่มากกว่าเซลล์ปกติอยู่มากเพราะฉะนั้นในการรักษาคือคนไข้เนี่ยจะอดอาหารมานะคะงดอาหารมาก็เพื่อจะรักษาระดับน้ำตาลและทีนี้พอมาเข้ารับการรักษาเนี่ยก็จะมีการให้อินซูลินไปก่อนเพื่อว่าให้ตัวรับที่ผิวเซลล์ของมะเร็งเนี่ยมันจับอินซูลินเหมือนแบบอ้าปากรอและทีนี้เราก็ให้คีโมเข้าไปนะคะมันก็จะทาร์เก็ตไปที่เซลล์มะเร็งเลยแต่ว่าคุณหมอก็แจ้งว่ามันก็มีการที่ว่ามันไปที่เซลล์อื่นๆบ้างแต่ด้วยปริมาณที่มันน้อยกว่ามากเพราะฉะนั้นผลข้างเคียงใช่มันจะน้อยไม่เหมือน side effect ค่ะคีโมปกติค่ะนะหลังจากที่เราทราบไปแล้วนะคะว่าหลักการทรีทเมนต์หลักการที่2นั้นคือพุ่งเป้าไปที่ตำแหน่งของมะเร็งนะคะมาดูหลักการที่เหลือคืออันดับแรกกับอันดับที่3ที่บอกว่าอันดับแรกต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เปลี่ยนยังไงคะค่ะ Can you let us know about how to change our lifestyle for the treatment? Sure. As we mentioned before, the reason we're getting cancer is because we have all the toxins around us. So clearly, what we need to do is stop those toxins. So we can't control everything, but we can control what we eat. We can control how much we can clean out our bodies. We can control when we go to sleep. We can control many things. So I'm going to give you an example of what we recommend to the patients. First of all, you want to just say what I just said? โอเคค่ะขอแปลเบื้องต้นก่อนนะคะคือคุณหมอกล่าวว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยอันนี้คือพูดในแง่ของการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นะคะเราคุมมันไม่ได้เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราคุมมันไม่ได้แต่ว่าในเรื่องอื่นๆเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างเช่นในสิ่งที่เรากินเข้าไปนะคะคือเราสามารถเลือกได้แล้วก็การใช้ชีวิตในแง่ต่างๆอย่างเช่นการเอาเข้านอนให้เร็วขึ้นหรือว่าเกี่ยวกับอันนี้คุณหมอยังไม่ได้พูดแต่ว่าแอดอัพนิดนึงว่าเป็นอย่างการทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการใช้ชีวิตที่สะอาดมากขึ้นพูดถึงการเอาทานอาหารเข้าไปแล้วก็พูดถึงการขับล้างของเสียออกนะคะแต่เดี๋ยวคุณหมอจะพูดในดีเทลค่ะ So we know that cancer is a fermenting cell. Therefore, it needs 19 times more glucose, more sugar. So cancer requires sugar. The rest of our cells in our body can live on fat and other things.But cancer must have sugar. That's why cancer has extra insulin receptors. And so, if you eat something sweet, it makes your blood sugar go up. Your pancreas makes insulin. The cancer cells grab it first, and they eat first. So this is how cancer cells survive. So, obviously, you don't eat sweets. โอเคก็คือถ้าเผื่อเราป่วยหรือว่าอยู่ในภาวะความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเนี่ยเราต้องหลีกเลี่ยงการทานน้ำตาลนะคะเนื่องจากว่าคุณหมอก็ได้กล่าวว่าอย่างที่แจ้งไปแล้วก็คือว่าเซลล์มะเร็งของเราเนี่ยมีตัวรับอินซูลินเนี่ยที่สูงกว่าเซลล์ปกติเนี่ยหลายเท่านะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราทานน้ำตาลเข้าไปตับอ่อนเราก็จะผลิตอินซูลินแล้วตัวเซลล์มะเร็งเราเนี่ยก็จะจับอินซูลินพวกนั้นก่อนเป็นกลุ่มแรกหมายถึงว่าเป็นเซลล์แรกๆเลยที่แยกอินซูลินจากเซลล์ปกติของร่างกายนะคะแล้วก็จะทำให้
การรับประทานแย่งสารอาหารอื่นๆเนี่ยก็คือเซลล์มะเร็งจะเริ่มก่อนแล้วก็เจริญเติบโตก่อนเพราะฉะนั้นเราจึงต้องควรที่จะหลีกเลี่ยงการทานน้ำตาล หลีกเลี่ยง นะคะ หรือว่า stop eating คือจริงๆ stop ได้เลยค่ะ Well, not only sugar, but pasta, carbohydrate rice, yeah bread, ค่ะ because this will turn into sugar, right? ค่ะก็คือทุกอย่างที่สามารถเปลี่ยนรูปเป็นน้ำตาลได้นะคะ แป้ง ใช่เพราะว่าถ้าเราที่เราเรียนกันมาตอนเด็กๆเนาะคาร์โบไฮเดรตก็คือข้าวแป้งน้ำตาลอยู่ในหมู่เดียวกัน And not นะคะ forever, just long enough to get better. ค่ะ Right? ก็คือในช่วงระยะเวลาที่ทำให้เราสภาพร่างกายเราเนี่ยปรับปรุงตัวได้ดีขึ้นก่อนนะคะ So the other thing to remember is that we want the body makes about 2 to 3 million new cells every day. And it's going to make those cells out of whatever it is we eat. So we have to make sure that we are eating what we were designed to make, to eat. For example, if I were a eagle or a bird, I would be designed to eat worm and insect, and my body would need that. And if I'm a fish, I'm designed to eat other things. If I'm a lion, I should eat an animal while it is alive. So every creature was designed to eat a certain way. ค่ะ Please. ก็คือว่าคุณหมอได้อธิบายในแง่ของการที่ว่าเราทานอะไรเข้าไปก็เหมือนกับมันเป็นทานอะไรเราก็ได้อย่างนั้นนะคะก็คือได้คุณประโยชน์จากอย่างนั้นก็คือในตัวอย่างก็คือในพวกสัตว์ต่างๆอย่างเช่นว่าถ้าเป็นนกเหยี่ยวเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเลือกทานหนอนหรือทานอะไรที่เขาคิดว่ามันมีประโยชน์ต่อตัวเขานะคะหรือว่าเป็นปลาก็จะทานเป็นอาหารอย่างอื่นนะคะในขณะที่ถ้าเราเลือกอาหารที่มันไม่ดีหรือเป็นอาหารพวกจังเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเราอ่ะเป็นในสิ่งที่เราทาน So the other thing is we have to look at human because as you can see we don't live natural life. We live in boxes, we drive in machines. air conditioner Yeah, everything is unnatural. So we don't know what is natural. So we have to look at nature and we see human is close to gorilla, chimpanzee, right? Not close to dog. But we eat dog food. We eat dead animals. We eat things like that. Instead of eating what gorilla eats greens and fruits. They don't eat animals. So if we want our bodies to function the best, to have a strong immune system, we have to eat according to our nature. And our nature is that we are primates. If you take our clothes off and we put us in the jungle, we're not going to kill animals. We're going to pick fruit. We're going to gather. Yeah, our bodies, we can't kill. We're not. If we want to kill an animal, we have to get a tool. Our bodies are not designed for it. We're designed to eat plants and vegetables. So if we want to heal, if we want our bodies to be in good shape, then we have to eat these kinds of foods. And one last thing, no animal on planet Earth cooks food. Because cooking food is using fire. Nobody uses fire. You don't, right? Fire, you don't want to put your finger in it. You don't want to put your clothes. You don't want to put your money because fire destroys. So why would we take the products that nature made for our bodies and destroy it before we eat it? It's crazy. right it Yes. Drink this. Okay. นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ดร.อธิบายแล้วกันเพราะว่าสิ่งที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้าเราทำได้นั่นคือการเปลี่ยนวิถีชีวิตเปลี่ยนการกินเลยใช่ไหมคะค่ะก็คือที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือคุณหมอได้พูดให้ฟังว่าเนื่องจากว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเหมือนด้วยรูปแบบหรือว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันทำให้การใช่การให้อยู่ห่างไกลธรรมชาติการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคนเนี่ยก็จะทานอาหารปรุงแต่งรวมทั้งเสื้อผ้าทุกสิ่งอย่างเนี่ยคือมันห่างไกลจากธรรมชาติทั้งสิ้นนะคะคือถ้าเรากลับไปอยู่ในธรรมชาติหรืออยู่ในป่าเนี่ยโดยที่ไม่มีอะไรเลยอันนั้นก็คือสิ่งแรกที่เราจะสมมุติว่าถ้าเราหิวแล้วสิ่งแรกที่เราจะหามาทานเนี่ยก็จะเป็นพวกผลไม้หรือผักถ้าเราไม่มีอาวุธเราก็จะไม่สามารถฆ่าสัตว์ได้หรือว่าต่อให้เราฆ่าสัตว์ได้เราก็จะแบบไม่เอามากินสดๆนะคะอันนั้นคือเหมือนเป็นธรรมชาติของเรานะคะแล้วก็สัตว์ต่างๆเองเนี่ยที่เขา
ที่เขาก็จะเลือกกินอาหารที่เหมือนธรรมชาติออกแบบมาให้เขาอย่างกอริลลาเองก็ไม่ได้ทานสัตว์ไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ค่ะทานพืชผักซึ่งถามว่าพลังงานพอไหมมันก็ไม่เคยที่จะต้องเปลี่ยนมาทานสัตว์เนาะค่ะในเช่นเดียวกันคือคนเราเนี่ยก็สามารถหันกลับไปทานอาหารที่เป็นธรรมชาติหรือว่าเป็นผักนะคะแล้วคุณหมอก็แจ้งอีกอย่างนึงว่าก็คือไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนที่ทำการปรุงอาหารหมายถึงว่าปรุงด้วยไฟนะคะแล้วก็คือไฟเนี่ยเนื่องจากตัวของไฟเองเนี่ยมันทำลายโครงสร้างเราถึงไม่เคยที่จะแบบอยู่ดีๆเอานิ้วไปแหย่ไฟหรือไม่เอาของเราเนี่ยไปเผาไฟเล่นๆนะคะให้มันเปลี่ยนโครงสร้างไปแสดงว่าวิธีแรกที่จะทรีทเมนต์ดูแลโรคมะเร็งรักษาโรคมะเร็งคือหยุดการทานเนื้อสัตว์เลยใช่ไหมคะใช่ค่ะก็คือเนื่องจากว่าตัวโปรตีนจากเนื้อสัตว์เองเนี่ยมันไปช่วยเสริมสร้างการสร้างเซลล์มะเร็งนะคะอันนี้ก็คือถ้าเผื่อว่าเราต้องการที่จะไม่ให้ร่างกายเราผลิตเซลล์มะเร็งเพิ่มมากขึ้นเราก็คือควรจะต้องหยุดทานเนื้อสัตว์และอาหารที่ผ่านการความร้อนผ่านความร้อนค่ะมาดูทรีทเมนต์สุดท้ายบ้างอันดับที่3ทำยังไไงนะคะค่ะก็คืออันดับที่3จะเป็นเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะDr. Lodi could you explain more about the immune like how to promote our immune system with the treatment Sure. One of the best things you can do for your immune system is to clean out the toxins in your body because the immune system has two jobs. It's the Department of Maintenance and it's the Department of Defense. If it's too busy with maintenance, cleaning up messes, it doesn't have any resources left for defense. So the first thing we do is clean out our bodies. And most of us, not all of us, have our colon full because our colon is 1.5 meters. And if we just go to the toilet one time a day, that means only this much come out. And there's this much inside. And that's sitting in there, being reabsorbed and going to our liver. And so we are continually being retoxified. We call it auto-intoxication. So the first thing you can do is clean that out, and now your immune system can work on defending you and not cleaning up. That's the first thing. ก็คือในแง่ของการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะขั้นแรกก็จะต้องเกี่ยวเนื่องกับการเขาเรียกอะไรเอาของเสียที่มีอยู่ดีท็อกซ์นะคะเอาของเก่าออกไปก่อนเพราะว่าของเสียต่างๆที่สะสมเนี่ยมันค่อนข้างมีมาอยู่นานมากแล้วก็มันก็วนเวียนอยู่ในร่างกายเราเนี่ยนะคะก็คืออย่างที่คุณหมอแจ้งว่าลำไส้เรามันยาวมากแต่เวลาเราถ่ายออกไปนิดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นที่เหลือมันก็จะสะสมแล้วก็วนเวียนมาที่ตับแล้วเป็นการดูดซึมอยู่ตลอดเวลาซึ่งทำให้อันเนี้ยในลักษณะของการ maintenance หรือว่าการบำรุงรักษาทั่วๆไปเนี่ยร่างกายก็อาจจะคงอยู่ได้แต่ว่าความสามารถมันจะไม่เพียงพอสำหรับการป้องกันนะคะค่ะก็คือทั้ง3ทรีทเมนต์นี้นะคะก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตก่อนนะคะแล้วก็ไปทำลายตำแหน่งที่เป็นมะเร็งที่เซลล์มะเร็งแล้วก็มาฟื้นฟูอันดับที่3เดี๋ยวกลับมาช่วงท้ายของรายการมาคุยกันนะคะว่าใช้เวลานานแค่ไหนในการเยียวยารักษาให้หายและไม่ให้มันกลับมาเป็นอีกแต่ว่าตอนนี้พักก่อนครู่เดียวค่ะฮอตไลน์สายสุขภาพOperation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัยได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทยมาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพเพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรงผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกายโดยตรงแต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุลแล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับโรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อนซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อเคลื่อนไหวข้อได้ลดลงอาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อสาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลมาจากการใช้ข้อทำงานมากเกินไปอาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้าหรือปวดมากเวลาใช้งานกดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบมีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหวเหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกันมีอาการปวดที่หัวเข่าทั้งสองข้างนะเนื่องจากคือผมเป็นคนเดินเร็วนะเดินเร็วแล้วก็เวลาขึ้นตึกเนี่ยผมจะข้าม1 ขั้นเพราะมันจะไวดีมันทำได้ด้วยแล้วมันก็ทำอย่างนี้ประมาณ3 ปีก่อนเกษียณนะแม่บางก็บอกว่าไปหาหมอเพราะมันนานแล้ว2 สัปดาห์ก็ไปนะท่านบอกว่าเอ็กซเรย์ก็เอาฟิล์มมาดูฮะครับ
เสื่อมจริงๆอะเพราะว่ากระดูก2 ข้อข้างล่างไม่มีอะไรรองเลยทีนี้หมอที่โรงพยาบาลนะท่านก็จ่ายยาแล้วก็ให้อาวุธป้องกันมาด้วยก็คือสนับเข่า2 ข้างวันนั้นเกิดยังไงกลับโรงพยาบาลแล้วก็เอายามาวางแล้วก็ปรงอนิจจังนะ3 เดือนเอาหมดหนี้เลยเหรอบั้นปลายของชีวิตรู้เลยว่าล้างไตแน่นอนผมก็เข้าไปค้นทางอินเทอร์เน็ตเยอะมากเสิร์ชอินเทอร์เน็ตลึกเข้าไปนะก็ไปเจอคุณดร.เสรีคุณต้นนะโอ้นั้นเรียกชื่อยังไม่ค่อยถูกด้วยชื่อก็เรียกยากนะจำเป็นสีชมพูเนี่ยนะเริ่มกินเลยก็ศึกษาคู่มือเขาบอก 1-3 วันแรกครั้งละ1 แคปซูลแม่บอกพี่ปวดจะตายอยู่แล้วพี่2 ไปเลยแต่ผมยังทานยาหมอตามปกตินะย่างวันที่6ผมตื่นนอนมาผมก็วันนี้ขามันเบาๆผมก็ก้าวลงบันไดได้เลยฮะ2 3 4 5ลงได้ลงเสร็จดีใจมานั่งพื้นข้างล่างแล้วเอามือลูบเลยไม่ได้ผลมีกรณีเดียวครับคือไม่มีวินัยในการทานทานบ้างไม่ทานบ้าง แต่ถ้ามีวินัยนะฮะช่วยได้เชื่อว่าดีใช้ได้ผลทุกคนครับผ่าตัดเปลี่ยนหัวเข่ามาแล้วตอนนั้นข้างขวาใช่ไหมขวาใช่ค่ะเจ็บแค่ไหนมันปวดยังไงทำไมถึงต้องไปผ่าเลยเดินไม่ได้เลยอะค่ะแล้วตอนนั้นคุณหมอก็แนะนำว่าให้ผ่าเปลี่ยนข้อเข่าเปลี่ยนข้อเข่าเลยเพราะว่าข้อเข่าเสื่อมใช่ค่ะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับประมาณ200,000นะคะแล้วก็ตอนผ่าก็ทรมานมากเลยครับมันดีคืนดีเขาก็เจ็บอีกเหมือนกันถ้าเดินเยอะๆก็ดูอาจารย์เสรีกับคุณนั่นแหละครับ แล้วลูกสาวก็เลยบอกแม่ลองไปซื้อมาทานดูไหมในเมื่อไม่ตัดสินใจที่จะผ่าละใช่ก็ลองมาทานนี่ดูสิสีชมพูนะแม่จำได้นะสีชมพูนะแน่นอนทานยังไงครับก่อนนอน2 เม็ดนานเท่าไหร่ตอนทานแรกๆประมาณสัก 2-3 วันเนี่ยก็รู้สึกแล้วแหละปกติมันตึงมันจะยืดไม่ได้ใช่ไหมคะมันจะแน่นใช่มันทำไมหย่อนคือพับได้ใช่ไม่แน่นหัวเข่าใช่แล้วเวลาเดินเนี่ยปกติเหยียบเท้าไม่เต็มเดินกระดิ่งทิ้งน้ำหนักไม่ได้เรียกว่าเดี้ยงไปข้างหนึ่งเดี้ยงไปข้างหนึ่งแต่นี้รู้สึกดีใช่รู้สึกดีมันหย่อนมันเดินไม่ตึงเหมือนก่อนแล้วก็เดินได้ไกลขึ้นนี่ทำอะไรได้สมใจอยากเลยใช่ไหมฮะได้ค่ะขึ้นบันไดได้กลับไปหาคุณหมออีกรอบไหมฮะไม่ไปแล้วค่ะก็เลยไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปเลยนึกว่าอยากจะให้ไปแล้วปรึกษาท่านมันดีแล้วค่ะมันดีแล้วก็เลยไม่ไปเลยภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลทำให้เกิดภูมิแพ้อากาศกรดไหลย้อนกระเพาะลำไส้อักเสบติดเชื้อเข้าอักเสบเบาหวานเนื้องอกและมะเร็งOperation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ 21 ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงวันนี้คุณบิมแล้วหรือยังสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02-646-4800 ฮอตไลน์สายสุขภาพสนับสนุนโดยยาขมเม็ดตรานกเป็ดน้ำแก้ร้อนในกระหายน้ำทานง่ายไม่มวนท้องโทร025098866ผลิตภัณฑ์ถังเช่าคอดี้ไทยนิตยสาร Health Channel นิตยสารสำหรับคุณและครอบครัวสนใจสมัครสมาชิกโทร02-574-6132-3ช่วงนี้นะคะเรามาตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีสำหรับท่านที่ได้รับของรางวัลจากรายการไปก่อนนะคะมี5ท่านดังต่อไปนี้ค่ะและสัปดาห์นี้นะคะทางรายการเราก็มีของขวัญของฝากมอบให้กับแฟนรายการเช่นเคยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์นมผงไขมันต่ำสูตรแคลเซียมเข้มข้นจากแอนลีนนะคะมอบให้กับคุณผู้ชมเพียงแต่ส่ง SMS กันเข้ามานะคะแล้วพิมพ์คำว่า HC ส่งมาที่ 0816960970 นะคะทางรายการจะสุ่มรายชื่อผู้โชคดีและจะส่งไปให้ถึงบ้านมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะให้ดร.ได้เรียนถามดร.โดดี้ถึงเรื่องเราคุยกันทั้ง3ทรีทเมนต์ที่ว่านี้ยังมีข้อมูลทรีทเมนต์ที่3ในการฟื้นฟูภูมิคุ้มกันทำยังไงคะ
ค่ะDr. Lodi, can you like give us a little bit more detail on the how to support our immune system? Sure. In addition to cleansing and detoxing, the other thing we want to do is help wake the immune system up, because cancer produces chemicals that hide it from the immune system, so the immune system can't see it. So there are mushrooms, the maitake, shiitake, coriolis, agaricus. There's many different kinds of mushrooms that are very well studied, and we know it stimulates natural killer cells to fight the cancer. The other thing we can do is we can do these, there's other different kinds of shots we can give that will kind of open the eyes of the immune system, because it's been blinded. It'll open the eyes and then it will recognize it. So we help the immune system recognize the cancer, we stimulate the natural killer cells, and we remove the toxins. And that way the immune system is strong again. ค่ะก็คือว่าในแง่ของตัวเซลล์มะเร็งเองเนี่ยนะคะที่เขาสามารถผลิตสารหรือว่าสิ่งต่างๆที่ออกมาเพื่อปกป้องหรือว่าอำพรางตัวเองจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะในส่วนนี้ก็จะมีพวกสารสกัดจากเห็ดหรืออะไรเงี้ยที่คุณหมอพูดถึงอย่างเช่นชิตาเกะไมตาเกะอะไรอย่างนี้นะคะจะเห็นว่ามันจะมีสารสกัดจากเห็ดหลายๆชนิดที่ช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะในท้องตลาดแล้วตอนนี้ก็จะมีออกมาเยอะนะคะแล้วนอกจากนั้นก็คือถ้าจะช่วยเสริมเพิ่มเติมอีกก็คืออาจจะเป็นในแง่ของเหมือนเป็นรูปแบบของคล้ายๆของพวกยาฉีดบางตัวนะคะที่ทำให้ตัวภูมิคุ้มกันเราเนี่ยสามารถค้นหาตัวเซลล์มะเร็งได้คือเหมือนว่าเปิดทำให้มองเห็นว่าตรวจจับเซลล์มะเร็งได้แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะมาถึงคำถามสุดท้ายแล้ว last question ทำยังไงที่จะหยุดยั้งมะเร็งได้ที่ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ so the last question very important is how to stop making cancer please that's the most important. If you don't stop making cancer, it doesn't matter how good anybody is at getting rid of it, it'll be back. The best example is smoking. If I have lung cancer and I still smoke, why give me the treatment? And then the question is, if the patient says to me, how long do I have to quit smoking? My answer is, as long as you want to live, right? So the same thing with the lifestyle that we talked about. In other words, you got to eat your diet, you have to eat the food that is natural to humans. Now, once the cancer is gone, you don't have to do 100%. You can do 80%. And then 20% you can eat some of your old favorite foods, right? And then but anyway, you change what you eat. You have to go to bed early, because our bodies were designed to go to bed when the light goes down. We're not nocturnal, we're diurnal. We're not like rats. We're before 10 p.m., right? Way before 10. 8 o'clock. 2 ทุ่ม ดีกว่า But if you go to bed early, your body makes more hormones. Your body gets better. And then you wake up early and you need to do samadhi, you need to do alkamlanga. You have to do those things. So by living this lifestyle, you can stop producing cancer and you produce health. ดีมากค่ะก็คือไม่ว่าเราจะกำจัดมะเร็งเนี่ยออกไปจากร่างกายยังไงแต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะทำยังไงไม่ให้ร่างกายเราสร้างมะเร็งอีกก็คือหยุดการสร้างมะเร็งนั่นเองนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นที่คุณหมอพูดถึงก็คือจะเกี่ยวข้องกับการปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิตทั้งสิ้นค่ะก็คือในการรักษาเนี่ยเราจะต้องมีการสตริกค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าถ้าเผื่อเราออกจากโปรแกรมไปแล้วเนี่ยก็อาจจะยืดหยุ่นได้ว่าเป็น 80-20 นะคะก็คือค่อนข้างให้อยู่ในเหมือนคงรูปอยู่ในการใช้ชีวิตแบบเดิมที่อยู่ในช่วงที่มีการรักษานะคะแต่อีก20อาจจะแบบยอมให้ทานอย่างอื่นได้บ้างที่อยากทานนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าจะตอบว่าทำยังไงให้มะเร็งไม่กลับมาอีกโดยที่เรากลับไปใช้ชีวิตในรูปแบบที่มันไม่ค่อยมีคุณภาพเนี่ยแบบเดิมอย่างนั้นก็คือมะเร็งจะต้องกลับมาแน่ๆนอนนะคะถ้าทำแบบนี้เราสามารถที่จะหยุดยั้งมะเร็งได้นะคะทั้งมะเร็งที่จะเข้าสู่ตัวเราเองนะคะที่เราจะต้องรับสิ่งต่างๆแล้วก็ทำให้มันเกิดมะเร็ง
หรือว่าหลังจากเป็นแล้วรักษาหายแล้วเราสามารถที่จะหยุดมันได้ด้วยการปรับเปลี่ยนทุกอย่างที่คุณหมอบอกไปและวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณดรโทมัสโลดิและดรสรินนาทุมาภาเป็นอย่างยิ่ง Thank you very much ขอบคุณค่ะและก่อนจากกันนะคะคุณผู้ชมคะเรามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากจาก Absolute Health นะคะถ้าคุณต้องการที่จะตรวจหาว่าอวัยวะส่วนไหนของเรามันเริ่มที่จะมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งหรือเปล่านะคะสำหรับแฟนรายการปกติแล้ว Absolute Health นะคะจะคิดค่าตรวจ 5,000 บาทแต่ว่าถ้าโทรมาบอกว่ามาจากรายการทดลายสายสุขภาพเราตรวจให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นค่ะโทรมาได้เบิกกันให้หน้าจอตอนนี้นะคะวันนี้เวลาหมดแล้วต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะกฎหมายว่าด้วยการชุมนุมในที่สาธารณะออกมาแล้วนะครับและมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาจะมีผลบังคับใช้ 14 สิงหาเดือนหน้านี้แล้วครับมีเงื่อนไขมีกติกาใหม่ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งฝ่ายตำรวจบอกว่าจำเป็นต้องมีกฎหมายนี้แต่ว่าฝ่ายประชาชนหลายกลุ่มก็จะต้องเถียงครับว่าเงื่อนไขละเอียดยิบต้องมีการขออนุญาตตำรวจหรือว่าแจ้งตำรวจแต่ตำรวจท้องที่มีสิทธิ์ที่จะให้อนุญาตหรือไม่ให้อนุญาตนั้นแปลว่าอะไร